สวัสดีครับคลิปนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ Apple Watch กันนะครับตัวนี้เป็น Apple Watch Gen 3นะครับแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมก็ใช้สักพักแบตเตอรี่ก็หมดนะครับพอชาร์จไปก็เก็บแบตเตอรี่ไม่อยู่นะครับก็ถือโอกาสเอามาทำเป็นตัวอย่างไว้ให้สำหรับคนอยากทำเองนะครับแบบประหยัดนะผมก็ซื้อเฉพาะในส่วนของแบตเตอรี่มาเขาแถมเครื่องมือมาด้วยเครื่องมือก็จะมีไขควงเล็กนะครับแล้วก็กาวติดจอB7000 หรือ T7000 ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวคีบนะครับนี่แบบนี้เอาไว้เลาะกาวเอาไว้คีบนะครับแล้วก็ที่แซะบางๆเอาไว้แซะจอเราต้องละลายกาวก่อนหลังจากนั้นก็เอาตัวนี้มาแซะออกอย่าแซะลึกนะแซะบางๆเพื่อที่จะให้กาวเขาหลุดเฉยๆนะครับมาเริ่มต้นด้วยการถอดสายครับจริงๆเราต้องปิดเครื่องนะแต่ผมเปิดให้ดูนิดนึงไม่แน่ใจว่าแบตยังเหลือเปิดได้หรือเปล่านะครับในการถอดสายก็ปกติถอดได้ทุกคนอยู่แล้วสำหรับเจ้าของ Apple Watch นะครับกดตรงนี้สลักด้านหลังนี้นะแล้วก็เลื่อนสายออกมานะครับทั้ง2ฝั่งกดแรงๆนิดนึงนะครับแล้วก็เลื่อนออกมาเก็บสายไว้เหลือแค่ตัวเรือนนะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่ามากเลยนะในการที่จะถอดหน้าจอออกมาเพื่อเปลี่ยนแบตนะครับก็ต้องเป่าลมร้อนตรงนี้ด้วยความร้อนปานกลางนะให้อุ่นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆแซะกรีดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ยกจอขึ้นดูทิศทางว่าจะพับไปทางไหนนะครับไม่จำเป็นต้องถอดหมดก็ได้แซะแค่บางอย่างแล้วก็ง้างขึ้นมาจากนั้นก็ขันน็อตเปลี่ยนนะครับโอเคมาแล้วนะตามนี้นะครับกดค้างนะครับโอเคจากนั้นก็ปิดเครื่องเพื่อความปลอดภัยนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยมีวางขายในร้านค้าออนไลน์เยอะมากผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์แล้วนะครับสามารถสั่งซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยเป็นไซส์ตรงสเปคนะครับสำหรับตัวนี้ก็แรงดันแบตเตอรี่ก็จะเป็น 3.82 โวลต์นะครับแล้วก็ความจุอยู่ที่ 279 มิลลิแอมป์อาวร์นะครับตามนี้เราก็ค่อยๆเป่าลมร้อนครับเป่าแล้วก็สัมผัสดูนิดนึงนะครับอย่าเป่าร้อนมากเกินไปนะครับเป่าสักนิดนึงให้รู้สึกว่าร้อนๆแล้วก็ค่อยๆแซะในการแซะกาวก็ใช้ด้านคมนะครับด้านโค้งเบาด้านนี้ที่เป็นคมๆตรงนี้นะครับค่อยๆแซะค่อยๆกดเข้าไปตอนที่ยังอุ่นๆอยู่นะครับค่อยๆระวังบาดมือนะด้านนี้อาจจะบาดมือได้ต้องระวังด้วยนะครับค่อยๆแซะไปเรื่อยๆให้รอบด้านนะครับอย่าเข้าไปลึกนะเข้าไปลึกอาจจะกระทบกับสายแพรหรือว่าสายอย่างอื่นก็ได้นะครับโอเคตอนนี้ก็ค่อยๆกรีดผมไปเปิดไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะครับแซะริมๆนะเนี่ยครับคอนโทรลให้อยู่ริมๆให้ได้นะครับตอนนี้ก็ครึ่งทางละไปเรื่อยๆครับตอนนี้อยู่ริมๆแล้วนะครับโอเคไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหมือนจะง้างจอได้แล้วนะครับโอเคพอง้างได้แล้วก็ค่อยๆงัดนิดนึงให้เขาขึ้นมานิดนึงนะครับต้องใจเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆง้างนี่นะง้างได้แล้วง้างขึ้นมานิดเดียวนะต้องดูก่อนว่าสายแพรเขาพับไปทางไหนนะครับเริ่มส่องเห็นสายแพรแล้วเนี่ยครับเขาจะพับไปทางนี้ฉะนั้นเราต้องเปิดอีกด้านหนึ่งค่อยๆยกขึ้นมาครับโอเคเห็นไหมครับแบตบวมเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับง้างไว้แบบนี้เราก็หมุนน็อตตรงนี้ออกครับจะมีน็อตตัวนี้ที่เป็นน็อตยึดนะครับ
เขามีไขควงมาให้อยู่แล้วนี่นะครับเก็บน็อตให้ดีๆนะให้ใช้พลาสติกแซะตัวนี้มาค่อยๆแซะตรงนี้ออกมานะครับที่เขาประกบหัวน็อตอยู่นะตรงนี้จะมีฉนวนก็ให้ง้างขึ้นมารอไว้แบบนี้เพื่อที่จะปิดกลับคืนนะครับให้แซะบริเวณนี้ออกเป็นขั้วของแบตเตอรี่นะครับตรงนี้นะให้คุณใช้ปากแซะนี่แหละแซะตรงนี้ออกนะครับนี่นะครับใช้ปากแซะงัดตรงนี้ออกมาก็จะมีสายแพรอยู่2อันตรงนี้จะเป็นระบบเพรสทัชอะไรสักอย่างหนึ่งของการสัมผัสการกดหน้าจอก็ปล่อยเอาไว้ไม่ต้องลอกขึ้นมานะครับตรงนี้แค่แซะกาวออกนิดนึงก็พอเพราะเราจะยากาวเพิ่มเข้าไปนะครับเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาจากนั้นก็เอาแบตเตอรี่ออกผมถอดขั้วแบตแล้วนะตรงนี้ยกขึ้นมาแล้วนะครับคราวนี้จะเป็นขั้นตอนการแซะแบตเตอรี่นะครับในการแซะแบตเตอรี่ก็ให้เบาๆแล้วก็ช้าๆนะครับให้ใช้ปลายงัดที่เป็นพลาสติกนะเบาๆนะครับเดี๋ยวไปจิ้มแบตรั่วแล้วมันจะไฟลุกนะเบาๆนะครับค่อยๆแซะแล้วก็เลื่อนเข้าไปเรื่อยๆนะครับเบาๆนะเป็นพลาสติกด้วยแล้วก็ต้องเบาๆด้วยนะครับโอเคแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มแรงครับขยับไปเรื่อยๆนะครับโอเคแบตเตอรี่ค่อยๆเพิ่มแรงเดี๋ยวกาวเขาก็จะหลุดมาเองทั้งยวงเลยแล้วก็ที่เราใช้จะเป็นพลาสติกด้วยนะครับก็หลุดออกมาหมดแล้วแบตเตอรี่บวมเยอะเลยนะครับจากแบนๆนี้บวมเยอะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นพื้นที่โล่งๆมาเช็คแบตเตอรี่นิดนึงลิงก์ที่ผมซื้อมาแบตเตอรี่ก็ไซส์เดียวกันนะครับมุมเดียวกันขนาดตัวใหม่ทางซ้ายตัวเก่าทางขวาอันนี้นะครับจะบวมต่างกันทางขวาเนี่ยบวมเยอะนะครับแล้วก็ขนาดเท่ากันนะครับแบตเตอรี่ใหม่เขาจะมีกาวมาให้ด้วยลอกกาวติดเลยนะครับแบบเดียวกันนี่แหละดูเหมือนว่าเขาจะยังมีกาวหลงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมลองแซะกาวด้านล่างก่อนด้านข้างๆกาวค่อนข้างเหนียวนะครับตัวนี้ถ้าเช็ดได้ก็เช็ดถ้าแซะได้ก็แซะนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปแซะยุ่งของเขาเยอะนะครับเราจะทากาวบางๆแล้วก็ติดกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็หาอะไรมาคีบเอาไว้นะครับตัวนี้คุณก็เช็ดนิดนึงก็พอเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาก็ประกบดีอยู่นะครับเนี่ยเขามาแบบนี้เราทากาวบางๆแล้วก็แปะกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับถือว่าโอเคเลยก่อนที่จะใส่แบตเตอรี่ก็ให้คุณเล็งแล้วก็จัดท่าก่อนตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็จัดสายแพรให้พอดีลงล็อกฝั่งนี้กดเข้าไปนิดนึงให้เขายุบลงไปเพื่อที่จะกดหัวลงได้พอดีนะครับแล้วค่อยลอกกาวออกแล้วแปะลงไปผมจะลอกกาวด้านหลังแบตเตอรี่นะนี่นะครับกาวเหนียวเป็นกาว2หน้าแบบใสๆนะครับถ้าเราแปะลงไปเนี่ยจะแกะยากมากพร้อมแล้วก็วางลงไปเลยครับวางแบตเตอรี่ให้พอดีแล้วก็กดลงไปเลยโอเคเนี่ยครับเสร็จแล้วแบตก็แน่นแล้วนะครับคราวนี้เตรียมตัวกดตัวแบตเตอรี่ลงครับต้องง้างที่กั้นขึ้นมาก่อนนะครับตัวนี้ง้างตัวนี้ขึ้นมาอย่าให้โดนขั้วแบตนะครับโอเคเราเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนตรงนี้เนี่ยครับขึ้นมาก่อนนะเป็นฉนวนนะจากนั้นก็กดขั้วแบตลงไปครับใช้เล็บหรือใช้สัมผัสที่แม่นๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับฝั่งทางนี้แล้วก็ตัวนี้ก็โอเคพร้อมสามารถที่จะปิดตัวนี้ได้แล้ว
ตัวนี้ก็ต้องใส่ฝั่งทางด้านล่างลงไปก่อนนะครับดูเหมือนว่าเขาจะไปเกี่ยวข้างในเอาไว้พร้อมแล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปครับโอเคนี่ครับแน่นแล้วถือว่าเรียบร้อยครับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับคราวนี้ลองทดสอบชาร์จดูว่าการชาร์จจะเป็นยังไงนะครับโอเคติดขึ้นมาแล้วตอนนี้ Apple Watch ก็บูตขึ้นมาแล้วนะครับปรากฏว่าแบตเตอรี่ต่ำเดี๋ยวผมชาร์จไว้สักครู่ก่อนผมชาร์จเอาไว้จนแบตเตอรี่กลับมาเขียวแล้วนะครับตอนนี้ก็ยืนยันได้ว่าเปลี่ยนแบตสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นการประกอบกลับแล้วนะครับผมก็จะใช้กาว B7000 ที่เขาแถมมาซึ่งเป็นกาวเนื้อใสนะครับคล้ายๆกาวยางนะแต่ดูไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับให้ทายาที่บริเวณขอบบางๆนะครับบางๆมากๆเลยนะทาแล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดจอลงได้เลยครับหลังจากที่คุณกดเอาไว้นะให้ใช้มืออีกด้านหนึ่งลูบกาวออกให้หมดนะครับลูบไปแบบนี้เลยนะลูบเพื่อที่จะลูบเช็ดออกนะครับเพราะว่ากาวมันค่อนข้างเหนียวเดี๋ยวมันจะติดแน่นนะให้คุณหมุนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเนี่ยเอามือลูบออกให้คุณจับกดจอไว้แล้วครับแล้วก็เอามือลูบออกลูบแล้วก็เช็ดผ้านะครับโอเคตอนนี้ก็เนียนแล้วนี่นะครับฝั่งนี้ยังไม่เนียนเท่าไหร่ต้องลูบดีๆนะครับหลังจากที่เอามือลูบกาวออกแล้วก็ลองเช็ดอีกทีหนึ่งด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดบริเวณขอบนะครับว่ามีคราบกาวหลงเหลือไหมไม่มีแล้วนะครับจะมีแค่รอยนะโอเคถือว่าผ่านกระบวนการติดกาวไปแล้วนะครับฝั่งทางนี้ก็กดให้สนิทก็ถือว่าโอเคครับมันอาจจะมีขยับบ้างนิดหน่อยเหมือนจอเขาทำเผื่อเอาไว้นะครับโอเคสุดท้ายแล้วเช็ดกาวสะอาดแล้วคราวนี้ก็ผมจะใช้หนังยางครับแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับรัดเอาไว้บ้านๆนี่เลยครับรัดเพื่อประกบทิ้งเอาไว้แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยปล่อยให้แห้งนะครับทิ้งเอาไว้สักครึ่งวันหรือคืนนึงก็ได้แห้งแล้วค่อยมาแกะออกแล้วก็ประกอบกลับนะครับหลังจากทิ้งไว้1คืนนะครับก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมงมาดูกันครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงตอนนี้ผมก็จะแกะหนังยางออกได้แล้วนะครับสามารถที่จะแกะได้ตามปกตินะครับคิดว่ากาวคงแห้งแล้วโอเคเขาเปิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าผมไปกดปุ่มนะก็จะเป็นแบบนี้ครับใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดนะครับก็ปล่อยให้เขาบูตตามปกติคิดว่าน่าจะเรียบร้อยดีตรงนี้กาวก็แนบสนิทนะครับตรงนี้โอเคเพราะว่าผมติดกาวใสรอบทิศทางนะรอบหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็น่าจะแนบสนิทดีคราวนี้ใส่สายรัดครับการใส่สายรัดก็ปกตินะครับสามารถยัดเข้าไปได้เลยโอเคเนี่ยครับเรียบร้อยสายรัดก็ต้องอยู่ท่านี้นะบริเวณที่เป็นสลักอยู่ด้านบนนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับถือว่าเสร็จแล้วพร้อมใช้นะครับบริเวณที่เป็นช่องตรงนี้ที่เป็นลำโพงก็แนะนำว่าให้ใช้แปรงสีฟันขนแหลมปัดนิดนึงเอาฝุ่นออกรูนี้ก็ปัดนิดนึงนะครับทุกอย่างโอเคถือว่าเสร็จแล้วครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่รอเข้าบูตแล้วก็ลองชาร์จนะครับบูตขึ้นมาปกติแล้วนะครับมาสู่หน้าจอของเวลาโชว์เวลาครับอย่างที่เห็นนะครับลองชาร์จโอเคปกติแล้วครับกลับมาเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่เต็มนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 21% นะครับอย่างที่เห็นชาร์จได้ตามปกติพร้อมนำกลับมาใช้
สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ง่ายๆนะครับตามวิธีที่ผมแนะนำไปดูคลิปช้าๆแล้วก็ดูอย่างละเอียดสามารถทำตามได้เลยนะครับผมก็ถือโอกาสซื้อแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องมือแถมมาด้วยมาเปลี่ยนเองนะครับตามคลิปนะสามารถทำเองได้ประหยัดเงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็แนะนำส่งร้านดีกว่านะครับ